ลึกเข้าไปในผืนทะเลทรายอันร้อนระอุของบราซิลดินแดนที่ในปัจจุบันดูแห้งแล้งและเวิ้งว้างแต่หากย้อนเวลากลับไปกว่า140ล้านปีก่อนที่นี่คือโลกอีกใบที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ไดโนเสาร์หลากสายพันธุ์เคยย่างกรายผ่านผืนดินแห่งนี้ทิ้งรอยเท้าอันมหึมาฝากไว้บนชั้นหินเพื่อเป็นหลักฐานแห่งการเวลาที่ส่งต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันแต่เรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ร่องรอยของสัตว์ดึกดำบรรพ์เพราะเคียงข้างรอยเท้าเหล่านั้นยังปรากฏงานศิลปะลึกลับจากฝีมือมนุษย์โบราณภาพแกะสลักหินที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นอย่างจงใจโดยที่เราไม่อาจทราบได้แน่ชัดว่าเหตุใดพวกเขาจึงเลือกผืนผ้าใบแห่งธรณีวิทยานี้เป็นที่ถ่ายทอดจินตนาการในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางไปรู้จักกับศิลปินแห่งหุบเขาไดโนเสาร์พร้อมเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในตำนานของชนพื้นเมืองปริศนาโบราณที่เชื่อมโยงมนุษยชาติเข้ากับเผ่าพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วได้อย่างน่าเหลือเชื่อสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับภูเขาไดโนเสาร์หรือ Vale dos Dinosaurus ในบราซิลตั้งอยู่ในเขตซูซารัฐพาราอิบาทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศพื้นที่อนุสาวรีย์ธรรมชาติทั้งหมดครอบคลุมราว700ตารางกิโลเมตรแต่แหล่งหินโผล่หลักที่พบรอยเท้าครอบคลุมกว่า 15,000 ตารางเมตรภูมิประเทศที่นี่เป็นแบบกึ่งทะเลทรายสภาพอากาศร้อนจัดโดยอุณหภูมิสูงถึง40องศาแสงแดดจัดและฝนตกน้อยเป็นเวลานานอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ที่ทนแล้งต้นกระบองเพชรประเภทต่างๆเช่นจามาคารูหุบเขาไดโนเสาร์เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่รู้จักจากรอยเท้าฟอสซิลไดโนเสาร์หลายร้อยรอยซึ่งทำให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติรอยเท้าเหล่านี้มาจากไดโนเสาร์ประเภทเทโรพอดซอโรพอดและออร์นิโทพอดรวมถึงกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชหินเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึงยุคครีเทเชียสตอนต้นประมาณ 145-100 ล้านปีก่อนบนพื้นผิวหินทรายมีสภาพทางธรณีวิทยาที่เหมาะสมในการเก็บรักษารอยเท้าไดโนเสาร์กลายเป็นฟอสซิลโดยได้รับการยอมรับว่ามีความสำคัญอย่างมากในเชิงบรรพชีวินวิทยามีการศึกษาและกล่าวถึงอย่างต่อเนื่องมานานหลายทศวรรษหลักฐานการบันทึกครั้งแรกย้อนไปถึงปลายศตวรรษที่19เมื่อชาวบ้านพบรอยเท้าและได้รับการศึกษาอย่างจริงจังในปี 1975 โดยจูเซปเป้ เลโอนาร์ดีผู้ซึ่งบันทึกได้กว่า 80 เส้นทางเดินในพื้นที่ในอดีตพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ราบเชิงเขาที่เกิดจากภัตกรน้ำพาและมีสภาพแวดล้อมที่มีแหล่งน้ำเช่นทะเลสาบขนาดเล็กและลำธารชั่วคราวในภูมิทัศน์กึ่งทะเลทรายสิ่งที่ดึงดูดให้ไดโนเสาร์ทั้งกินเนื้อและกินพืชมาอาศัยหรือผ่านพื้นที่นี้ซ้ำๆสร้างรอยเท้าที่ยังคงปรากฏให้เห็นถึงทุกวันนี้รอยเท้าหลักแบ่งตามประเภทไดโนเสาร์โดยเริ่มจากเทโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ2ขารอยเท้าของพวกมันเป็นแบบไตรแดคทิลหรือ3นิ้วมีรูปร่างคล้ายรอยเท้านกเรียซึ่งเป็นนกใหญ่ที่สุดในบราซิลสมัยใหม่รอยเท้าที่พบมีนิ้วยาวและแหลมแสดงถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและน้ำหนักเบากว้างประมาณ 20-30 เซนติเมตรและกระจายหนาแน่นในหินโผล่ทางเหนือตามด้วยซอโรพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์คอยาวขนาดใหญ่รอยเท้าของพวกมันเป็นรูปกลมรอยเท้าหลังกว้างกว่า50เซนติเมตรและรอยเท้าหน้าเล็กลงเล็กน้อยแสดงถึงขาที่แข็งแรงและน้ำหนักมากจากรอยเท้าบ่งชี้การเดินเป็นกลุ่มโดยเฉพาะในหินโผล่ทางใต้ที่พบเส้นทางยาวหลายเมตรและกลุ่มออร์นิโทพอดซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืช2ขามีรอยเท้าแบบ3ง่ามแต่กว้างและกลมกว่าเทโรพอดแสดงถึงการเคลื่อนไหวที่ช้ากว่าการศึกษาล่าสุดโดยใช้เทคนิคการถ่ายภาพหลายมุมเพื่อสร้างแบบจำลอง3มิติพบว่ามีรอยเท้าหลายร้อยรอยจากเส้นทางเดินกว่า80เส้นทางซึ่งสัมพันธ์กับไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์อย่างไรก็ตามนักวิจัยไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าเป็นสายพันธุ์ใดเนื่องจากไม่มีการพบซากกระดูกของไดโนเสาร์ในบริเวณเดียวกันจึงต้องอาศัยการเปรียบเทียบลักษณะทางสันฐานวิทยาของรอยเท้าเหล่านี้กับรอยเท้าในแหล่งอื่นๆที่อยู่ในทวีปโบราณกอนวานาเช่นในอาร์เจนตินาและแอฟริกาใต้เพื่
พื่อช่วยในการจำแนกชนิดของไดโนเสาร์ที่อาจสร้างรอยเท้าเหล่านั้นขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญบราซิลในปี 1988 ถือว่าฟอสซิลเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมซึ่งนำไปสู่การกำหนดเป็นอนุสาวรีย์ธรรมชาติเพื่อปกป้องจากภัยคุกคามอย่างการบุกรุกและสภาพอากาศนอกจากนี้หุบเขาไดโนเสาร์ไม่ใช่เพียงแหล่งบรรพชีวินวิทยาแต่ยังเป็นหน้าต่างสู่การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์โบราณกับสภาพแวดล้อมโบราณทำให้เป็นสถานที่สำคัญสำหรับการศึกษาข้ามสาขาที่นักวิจัยให้ความสนใจโดยเฉพาะการผสมผสานรอยเท้ากับภาพแกะสลักหินที่สะท้อนถึงวิทยาศาสตร์พื้นเมืองในปี 1979 จูเซปเป้ เลโอนาร์ดีได้ค้นพบสิ่งที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติมนั่นคือภาพแกะสลักหินโบราณที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางรอยเท้าไดโนเสาร์ที่บริเวณเซโรเตโดเรเตโรแหล่งโบราณคดีที่ตั้งอยู่ห่างจากหุบเขาหลักไปประมาณ 11 กิโลเมตรภาพแกะสลักเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ในช่วงเวลาระหว่าง 9,400 ถึง 2,620 ปีก่อนปัจจุบันมีลวดลายเรขาคณิตที่เป็นปริศนาเช่นวงกลมที่มีเส้นรัศมีคล้ายดวงอาทิตย์หรือดอกไม้รูปทรงคล้ายงูดาวและที่น่าสนใจที่สุดคือรูปทรง3นิ้วที่ดูเหมือนความพยายามจะเลียนแบบรอยเท้าไดโนเสาร์เทคนิคที่มนุษย์โบราณใช้มีทั้งการเจาะโดยใช้ค้อนหินตอกลงไปและการขูดเพื่อสร้างร่องตื้นๆทำให้เกิดภาพนูนต่ำที่มีมิติโดยมักเลือกพื้นที่แกะสลักในจุดที่หินเรียบและเข้าถึงง่ายใกล้กับแหล่งน้ำชั่วคราวซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการดำรงชีพของคนยุคนั้นการสำรวจล่าสุดในปี 2023 ด้วยเทคโนโลยีโดรนและการสร้างแบบจำลอง3มิติยืนยันข้อมูลที่น่าทึ่งว่าภาพแกะสลักเหล่านี้ถูกวางตำแหน่งไว้ใกล้กับรอยเท้าไดโนเสาร์กลุ่มเทโรพอดในระยะห่างเพียง 5-10 เซนติเมตรเท่านั้นแต่ที่สำคัญคือไม่มีภาพใดเลยที่แกะสลักทับลงไปบนรอยเท้าหรือทำลายร่องรอยเดิมให้เสียหายความใกล้ชิดในระดับนี้บ่งชี้อย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมนุษย์โบราณกลุ่มนี้รับรู้ถึงการมีอยู่ของรอยเท้าและมีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของตนให้อยู่เคียงคู่กับร่องรอยลึกลับเหล่านั้นนักวิจัยตีความปรากฏการณ์ที่เซโรเตโดเรเตโรว่าเป็นหลักฐานสำคัญของปฏิสัมพันธ์ข้ามกาลเวลาเลโอนาร์โด โทรยาโนนักวิจัยจากสถาบันมรดกแห่งชาติบราซิลชี้ว่ามนุษย์โบราณเหล่านี้ไม่ได้แค่สังเกตเห็นรอยเท้าแต่พวกเขาให้ความหมายและคุณค่าแก่มันการที่ภาพแกะสลักถูกวางไว้อย่างระมัดระวังโดยไม่ทับรอยเท้าเดิมแสดงถึงความเคารพหรือความเกรงกลัวต่อเจ้าของรอยเท้านั้นมนุษย์ในยุคนั้นอาจไม่เข้าใจว่านี่คือสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปเป็นร้อยล้านปีพวกเขาอาจตีความว่ารอยเท้า3นิ้วเหล่านี้เป็นของนกยักษ์หรือนกเรียนในตำนานซึ่งสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่พวกเขาคุ้นเคยลวดลายเรขาคณิตที่พบอาจเป็นสัญลักษณ์แทนดวงดาวแผนที่หรือองค์ประกอบในพิธีกรรมส่วนรูปแกะสลัก3นิ้วที่เลียนแบบรอยเท้าอาจจะเป็นความพยายามในการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ของเผ่าเข้ากับพลังของสัตว์ลึกลับเหล่านี้นี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์พื้นเมืองการสังเกตและพยายามอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติผ่านกรอบความเชื่อและวัฒนธรรมซึ่งเป็นรากฐานสำคัญก่อนจะพัฒนามาเป็นวิทยาศาสตร์สมัยใหม่การค้นพบนี้มีความโดดเด่นและแตกต่างจากแหล่งโบราณคดีอื่นๆทั่วโลกเช่นในโปแลนด์หรือยูทาห์ที่แม้จะพบความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับฟอสซิลแต่ก็ไม่มีที่ไหนที่มีความใกล้ชิดและชัดเจนเท่ากับที่บราซิลแห่งนี้เรื่องราวที่เซโรเตโดเรเตโรเป็นเพียงจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของภาพใหญ่ระดับโลกว่าด้วยเรื่องของมนุษย์กับซากดึกดำบรรพ์เอเดรียน เมเยอร์นักประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้เสนอแนวคิดที่น่าสนใจในหนังสือ Fossil Legend of the First Americans ว่าคนโบราณทั่วโลกล้วนเคยพบเจอซากฟอสซิลและพยายามอธิบายมันผ่านตำนานแทนที่จะมองว่าเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วคนโบราณมักตีความกระดูกยักษ์เหล่านี้ว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือยักษ์หรือเทพเจ้าชนพื้นเมืองอเมริกันในแถบมอนแทนาพบฟอสซิลไดโนเสาร์และเชื่อมโยงกับตำนานนกฟ้าร้องนกยักษ์ที่มาพร้อมกับพายุชาวแอสเท็กและอินคาเชื่อว่ากระดูกฟอสซิลคือบรรพบุรุษหรือยักษ์ในยุคก่อนที่แปลงกายเป็นหินหรือแม้แต่ในอารยธรรมกรีกโรมันการขุดพบกระดูกขนาดใหญ่ก็นำไปสู่ตำนานของไซคลอปหรือวีรบุรุษร่างยักษ์แนวคิดนี้เรียกว่าธรณีประกรณำซึ่งศึกษาว่าตำนานปรัมปราถูกสร้างขึ้นเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอย่างไรสำหรับมนุษย์ที่หุบเขาไดโนเสาร์แห่งบราซิลรอยเท้าเหล่านี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นเครื่องหมายของบรรพบุรุษ
หรือเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมขอฝนและการล่าสัตว์